สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วค่ะวันนี้สุจะพาทุกคนมากินส้มตำนะคะส้มตำใส่ปลาหมึกค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆจ้ะพี่น้องใส่หนวดปลาหมึกนิดนึงนะคะผักแก้มของเราก็เยอะไปหมดเลยค่ะมีสลัดมีแรดี้มีสะระแหน่ค่ะขออนุญาตใช้มือนะคะไปเลยค่ะนี่อืมอืม